แมวอ้วกอาจจะเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดบ้างโดยเฉพาะที่ต้องตามไปทำความสะอาดด้วยแมวอ้วกหรือที่เรียกว่าการอาเจียนคือการที่แมวขับสิ่งที่อยู่ในกระเพาะอาหารย้อนกลับออกมาทางปากอย่างรวดเร็วโดยแมวอาเจียนด้วยเหตุผลหลายประการสาเหตุบางประการของการอาเจียนนั้นร้ายแรงมากการรู้สาเหตุของแมวอ้วกนั้นช่วยให้คุณรู้ว่าต้องทำอย่างไรแมวอ้วกกับการสำรอกคุณสามารถระบุได้ว่าแมวของคุณอาเจียนหรือสำรอกออกมาหรือไม่โดยการสังเกตอาการของน้องแมวซึ่งการอาเจียนมีการเกร็งท้องส่วนการสำรอกจะออกมาเร็วและดูแทบไม่ต้องใช้ความพยายามเลยแม้ว่าเหตุการณ์ทั้งสองจะดูคล้ายกันแต่การอาเจียนนั้นแตกต่างจากการสำรอกการอาเจียนอาจจะทำให้กระเพาะอาหารว่างเปล่าในขณะที่การสำรอกจะทำให้หลอดอาหารว่างเปล่าการสำรอกจะเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่แมวกลืนอาหารแทนที่จะมีการอาเจียนและเกร็งท้องคุณจะเห็นว่าการสำรอกนั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและดูแทบไม่ต้องใช้ความพยายามเลยการอาเจียนอาจจะมีหรือไม่มีชิ้นส่วนอาหารที่ย่อยบางส่วนหรือแม้แต่อาหารที่ไม่ได้ย่อยก็ได้ในทางตรงกันข้ามหากสำรอกคุณจะเห็นอาหารอยู่เสมอซึ่งมักจะออกมาเป็นหลอดยาวๆที่ตรงกับรูปร่างของหลอดอาหารของแมวการสำรอกอาจเกิดจากปัจจัยที่มีมาแต่กำเนิดหรืออาจจะเกิดขึ้นเพื่อตอบสนองโรคก็ได้หากคุณสงสัยว่าแมวของคุณสำรอกสิ่งสำคัญคือต้องไปพบสัตวแพทย์แมวอ้วกกับก้อนขนเมื่อแมวอาเจียนก้อนขนอาจจะเพื่อไล่ขนที่เกาะติดกันในร่างกายออกมาแทนที่จะสำรอกหรืออาเจียนอาหารทุกครั้งที่แมวของคุณไอก้อนขนมันจะอาเจียนอย่างไรก็ตามเมื่อก้อนขนหลุดออกไปแล้วการอาเจียนก็ควรจะหยุดลงทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าปัญหาก้อนขนจะไม่ใช่เรื่องร้ายแรงเสมอไปบางครั้งแมวอาจจะอาเจียนซ้ำๆเพื่อกำจัดก้อนขนขนาดใหญ่ในท้องหากการอาเจียนไม่ได้ผลและก้อนขนไม่ได้ถูกขับออกไปก้อนขนอาจติดอยู่ในทางเดินอาหารทำให้เกิดปัญหาร้ายแรงถึงชีวิตได้สาเหตุของแมวอ้วกทำไมแมวถึงอ้วกการอาเจียนเป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างรบกวนระบบย่อยอาหารของแมวสาเหตุบางประการของการอาเจียนในแมวเช่นก้อนขนนั้นมีความร้ายแรงน้อยแต่กรณีอื่นๆเช่นพิษและตับอ่อนอักเสบอาจถึงแก่ชีวิตได้ปัญหาสุขภาพบางอย่างอาจทำให้อาเจียนและอาการอื่นๆได้สาเหตุทั่วไปของการอาเจียนในแมวได้แก่มะเร็งท้องผูกไอโรคเบาหวานการรับประทานอาหารที่เน่าเสียการกินอาหารของมนุษย์ที่เป็นพิษต่อแมวพิษของไพริทรินหรือไพริทอยด์แพ้อาหารก้อนขนต่อมไทรอยด์ทำงานหนักการติดเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสโรคลำไส้อักเสบการกินพืชบางชนิดปรสิตภายในโรคไตโรคตับหรือตับวายอาการเมารถความผิดปกติของระบบประสาทหรือหูชั้นในตับอ่อนอักเสบติดพิษสิ่งแปลกปลอมติดอยู่ในกระเพาะอาหารหรือลำไส้อุดตันเปลี่ยนแปลงอาหารใหม่กระทันหันหากแมวของคุณอาเจียนและคุณสงสัยว่ามันอาจจะกินสิ่งที่ไม่ควรกินให้ขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนสาเหตุทั่วไปของการเป็นพิษในแมวได้แก่บริโภคพืชมีพิษเช่นดอกลิลลี่การกินยาพิษจากสัตว์ฟันแทะรวมถึงการกินหนูหรือหนูที่ตายแล้วซึ่งกินยาพิษเข้าไปการใช้ผลิตภัณฑ์ป้องกันหมัดและเห็บสุนัขกับแมวของคุณผลิตภัณฑ์ป้องกันเหล่านี้อาจจะมีสารไพริทรินซึ่งเป็นพิษต่อแมวการสัมผัสกับสารเคมีในสวนและยาฆ่าแมลงสารป้องกันการแข็งตัวการกินอาหารของมนุษย์ที่เป็นพิษต่อแมวการกินยาของมนุษย์จะทำอย่างไรถ้าแมวของคุณป่วยหากคุณเห็นแมวของคุณอาเจียนคุณจะต้องระบุสาเหตุและดูแลรักษาตามอาการนอกจากจะพบอาเจียนบนพื้นแล้วสัญญาณอื่นๆที่บ่งบอกว่าแมวของคุณรู้สึกคลื่นไส้ได้แก่น้ำลายไหลสำลักขย้อนเลียริมฝีปากกลืนซ้ำๆและอาการไม่สบายหรือกระสับกระส่ายแมวของคุณอาจจะอาเจียนอาหารของเหลวหรือน้ำดีอาเจียนอาจจะข้นหรือมีฟองหากคุณเห็นเส้นขนวัสดุพืชหรือสิ่งอื่นในการอาเจียนให้จดบันทึกและแจ้งให้สัตวแพทย์ทราบเพราะอาจจะเป็นเบาะแสว่าอะไรเป็นสาเหตุของการอาเจียนหากแมวของคุณอาเจียนเพียงครั้งเดียวและดูเหมือนว่าจะทำตัวเป็นปกติเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการท้องเสียหรือก้อนขนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณพบก้อนขนในอาเจียนคุณสามารถรอดูอาการสังเกตอาการอาเจียนเพิ่มเติมและสังเกตพฤติกรรมของแมวหากการอาเจียนหายไปเองและแมวของคุณปกติดี
การอาเจียนก็อาจจะหายไปเองในทางกลับกันหากแมวของคุณอาเจียนซ้ำๆหากคุณเห็นเลือดในอาเจียนหรือแมวของคุณป่วยหนักควรไปพบสัตวแพทย์โดยด่วนการอาเจียนอย่างต่อเนื่องอาจทำให้เกิดภาวะขาดน้ำที่เป็นอันตรายถึงชีวิตและความไม่สมดุลของอิเล็กโทรไลต์เช่นโซเดียมและโพแทสเซียมดังนั้นการอาเจียนบ่อยครั้งจึงควรได้รับการดูแลจากสัตวแพทย์ทันทีพิจารณาสิ่งต่อไปนี้เมื่อแมวอ้วกความถี่ของการอาเจียนการอาเจียนอย่างต่อเนื่องมากกว่า1ครั้งหรือ2ครั้งใน24ชั่วโมงต้องได้รับการดูแลจากสัตวแพทย์ควรตรวจสอบการอาเจียนที่เกิดขึ้นนานกว่า1หรือ2วันแม้ว่าจะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวหรือ2ครั้งใน24ชั่วโมงก็ตามอุปนิสัยของแมวหากแมวของคุณอาเจียนและแสดงอาการป่วยหนักนอนเฉยๆไม่อยากกินหรือเล่นร้องเสียงดังเกินไปขับถ่ายนอกกระบะทรายหรือหากแมวของคุณมีอาการท้องร่วงหรือท้องผูกพร้อมกับอาเจียนให้พาแมวไปตรวจโดยเร็วที่สุดมีเลือดปนการอาเจียนเป็นเลือดของแมวอาจจะมีสีแดงสดหรืออาจจะมีสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำภาวะโลหิตจางบ่งชี้ว่าแมวอาจจะมีเลือดภายในซึ่งเป็นเหตุฉุกเฉินทางการแพทย์ทุกครั้งที่แมวอาเจียนเป็นเลือดควรให้สัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญตรวจดูสิ่งที่จะทำให้แมวอ้วกการรักษาอาการอาเจียนขึ้นอยู่กับสิ่งที่ทำให้แมวของคุณอาเจียนตัวอย่างเช่นหากแมวของคุณกินสิ่งที่เป็นพิษเข้าไปการรักษาจะมุ่งเป้าไปที่การกำจัดพิษและให้การดูแลแบบประคับประคองหากแมวของคุณกลืนสิ่งแปลกปลอมไปอยู่ติดในลำไส้การผ่าตัดอาจจะจำเป็นเพื่อแก้ไขการอุดตันหากแมวของคุณมีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานตับอ่อนอักเสบหรือ IBD สัตวแพทย์จะเริ่มการรักษาเพื่อจัดการกับโรคที่เป็นต้นเหตุรวมถึงการอาเจียนเมื่อคุณพาแมวไปพบสัตวแพทย์เพื่อทำการตรวจสัตวแพทย์จะตรวจแมวของคุณและถามคำถามเกี่ยวกับพฤติกรรมของแมวเช่นได้ทานอาหารที่เน่าเสียหรือพืชที่มีพิษหรือไม่สัตวแพทย์อาจจะแนะนำการตรวจเฉพาะทางบางอย่างเช่นการตรวจเลือดการตรวจปัสสาวะการตรวจอุจจาระเพื่อค้นหาปรสิตในลำไส้หรือการเอ็กซเรย์ช่องท้องหรือการอัลตราซาวด์เมื่อทราบสาเหตุที่แท้จริงของการอาเจียนแล้วก็สามารถเริ่มการรักษาได้แต่บางครั้งก็ไม่สามารถระบุสาเหตุได้ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ระบบทางเดินอาหารของแมวจะมีปัญหาและต้องการความช่วยเหลือเล็กน้อยในการปรับตัวการรักษาโดยทั่วไปยาแก้อาเจียนป้องกันการอาเจียนช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้ของแมวและหยุดการอาเจียนของเหลวหากแมวของคุณขาดน้ำจากการอาเจียนซ้ำๆจะมีการให้ของเหลวการบำบัดด้วยของเหลวอาจทำใต้ผิวหนังหรือฉีดเข้าเส้นเลือดดำทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าแมวของคุณขาดน้ำแค่ไหนไม่อยากอาหารหลังจากช่วงอาเจียนระบบย่อยอาหารของแมวจะไม่ปกติดังนั้นสัตวแพทย์ของคุณอาจจะแนะนำให้อาหารอ่อนๆและย่อยง่ายเป็นเวลา 2-3 วันสัตวแพทย์ของคุณอาจจะส่งคุณกลับบ้านพร้อมกับอาหารที่อ่อนโยนต่อกระเพาะอาหารตามใบสั่งแพทย์แนะนำอาหารแมวประเภทอื่นหรือแม้แต่แนะนำอาหารทำเองที่บ้านเพื่อให้อาหารจนกว่ากระเพาะอาหารของแมวจะปกติหากแมวของคุณอาเจียนเป็นครั้งคราวสัตวแพทย์อาจจะแนะนำให้ระงับอาหารเป็นเวลา 24 ชั่วโมงเพื่อให้ระบบย่อยอาหารของแมวมีเวลาพักผ่อนเล็กน้อยอย่าละเลยแมวอ้วกเมื่อแมวของคุณอาเจียนอย่ารอนานเกินไปในการพบสัตวแพทย์สาเหตุบางประการของการอาเจียนนั้นร้ายแรงถึงขั้นเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นอกจากนี้ยิ่งคุณรอนานแมวของคุณก็อาจจะป่วยมากขึ้นซึ่งอาจทำให้การรักษาอาการของแมวนั้นทำได้ยากขึ้นและส่งผลให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษามากขึ้นอีกด้วย